DIY มีไอเดียทำอาหารเช้ามาฝากกันอีกแล้วค่ะเราจะทำขนมปังไส้กรอกให้กลายเป็นกวางน้อยได้ยังไงไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่ตัดขนมปังให้เป็นรูปวงกลม2ขนาดแบบนี้นะคะแล้วก็เตรียมเอาไว้ค่ะตัดขนมปังสำหรับทำเป็นหูนะคะจะตัดเป็นสามเหลี่ยมง่ายๆหรือว่าจะเป็นครึ่งวงกลมก็ได้นะทีนี้ก็ถึงเวลาประกอบร่างแล้วค่ะวางขนมปังซ้อนกันนำไส้กรอกมาตกแต่งนะคะช็อกโกแลตชิพมะเขือเทศแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังไส้กรอกกวางน้อยอาหารเช้าน่ารักน่ารับประทานอร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะคะมาสนุกกับไอเดียการทำอาหารนะคะกับ Kiss DIY ค่ะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ